คูเวตประเทศเล็กๆในตะวันออกกลางที่แม้จะมีขนาดไม่ใหญ่เท่ากับประเทศเพื่อนบ้านอย่างซาอุดิอาระเบียหรือมีประวัติศาสตร์ยาวนานอย่างอิหร่านแถมยังไม่มีแหล่งน้ำจืดตามธรรมชาติทว่าคูเวตนั้นก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มั่งคั่งจากการเป็นเจ้าของแหล่งน้ำมันดิบและกำลังจะเป็นเจ้าของสถิติตึกที่สูงที่สุดแห่งโลกอีกในไม่ช้าอับดุล ไททูบนำข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศมุสลิมเล็กๆแห่งนี้มาฝากกันในคูเวตดินแดนมั่งคั่งมีน้ำมันมากกว่าน้ำจืดไปติดตามกันครับอีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า 3 คือคลาริตี้เจแปนกิงโกบิโลบาสารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ charity.asia/abdulyoutube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. สมาชิกอ่าวเปอร์เซียเศรษฐกิจแข็งแกร่งคูเวตประเทศที่มีเนื้อที่ประมาณ 17,000 ตารางกิโลเมตรใกล้เคียงกับจังหวัดตากของไทยมีประเทศเพื่อนบ้านเพียงแค่2ประเทศคืออิรักและซาอุดิอาระเบียทางทิศเหนือตะวันตกและทิศใต้ส่วนทิศตะวันออกขนาบข้างด้วยอ่าวเปอร์เซียมีเมืองหลวงคือกรุงคูเวตซิตี้มีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งจากการขุดเจาะและผลิตน้ำมันดิบเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งโอเปกหรือกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลกนั่นทำให้เงินคูเวตดีน่าถือเป็นเงินที่มีมูลค่าสูงใกล้เคียงกับประเทศผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่อื่นๆในตะวันออกกลางภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายการคมนาคมขนส่งใช้ทางถนนและรถยนต์เป็นหลักไม่มีเส้นทางรถไฟภายในประเทศ 2. จากเมืองประมงชายฝั่งสู่ผู้ผลิตน้ำมันประวัติศาสตร์ของประเทศคูเวตในอดีตมักถูกกล่าวถึงในภาพรวมร่วมกับชาติอื่นๆรอบอ่าวเปอร์เซียจบจนกระทั่งในศตวรรษที่ 17 คำว่าคูเวตซึ่งมาจากภาษาอาหรับิกที่หมายถึงป้อมก็เริ่มเป็นที่รู้จักขึ้นเมื่อมีการกล่าวถึงหมู่บ้านประมงเล็กๆที่ทำการค้าริมชายฝั่งและมีการสร้างป้อมปราการขึ้นมาเพื่อป้องกันการรุกรานจากภายนอกก่อนที่ดินแดนซึ่งอยู่ด้านในของป้อมจะค่อยๆเติบโตและทวีความสำคัญขึ้นตามลำดับและในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 คูเวตอยู่ภายใต้การอารักขาของอังกฤษเป็นรัฐกันชนเพื่อป้องกันการขยายอาณาเขตของจักรวรรดิออตโตมันและในช่วงทศวรรษที่ 1930 คูเวตเริ่มค้นพบแหล่งน้ำมันดิบขนาดใหญ่ในประเทศช่วยพลิกสถานะของประเทศครั้งใหญ่ก่อนจะได้รับเอกราชอย่างเป็นทางการในปี 1961 3. แหล่งน้ำมันดิบสำคัญของโลกประเทศโดยรอบอ่าวเปอร์เซียล้วนเป็นที่ตั้งของบ่อน้ำมันที่สำคัญของโลกโดยมีการสะสมตัวของน้ำมันดิบสำรองเอาไว้มานานหลายล้านปีสำหรับคูเวตนั้นผลิตน้ำมันได้ประมาณ 1.04 แสนล้านบาร์เรลต่อปีคิดเป็นสัดส่วน 8% ของปริมาณน้ำมันดิบสำรองของโลกและเป็นประเทศที่มีแหล่งน้ำมันดิบตามธรรมชาติมากเป็นอันดับ 6 ของโลกบ่อน้ำมันเบอร์แกนในคูเวตยังเป็นแหล่งน้ำมันหินดินดานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกเป็นรองเพียงแค่บ่อน้ำมันกาวาในซาอุดิอาระเบีย 4. มีต่างชาติอาศัยอยู่มากกว่าคนท้องถิ่นคูเวตมีประชากรทั้งประเทศประมาณ 4.31 ล้านคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามแต่ราว 70% หรือ 2 ใน 3 ของประชากรทั้งหมดนั้นเป็นชาวต่างชาติซึ่งก็นับเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดประเทศหนึ่งในโลกส่วนใหญ่เป็นชาวเอเชียที่มาทำงานและตั้งรกรากอยู่ที่นี่ทั้งจากอินเดียอียิปต์ฟิลิปปินส์บังกลาเทศและปากีสถานที่มาทำงานในอุตสาหกรรมน้ำมันก่อสร้างและภาคบริการโดยเพราะต้องการแสวงหาโอกาสในการประกอบอาชีพและรายได้ที่สูงกว่าการทำงานในบ้านเกิดจึงทำให้มีชุมชนของชาติต่างๆอยู่ในประเทศคูเวตเป็นจำนวนมาก 5. กำลังสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกเจ้าของสถิติเดิมคือเบิร์จคาลิฟาในดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ซึ่งสูง 828 เมตรกำลังจะถูกทำลายสถิติลงด้วยเบิร์จมูบารักอัลคาบีที่ออกแบบมาให้สูง 1,001 เมตรหรือสูงเสียดฟ้าพุ่งขึ้นไปจากพื้นดินถึง 1 กิโลเมตรมีด้วยกันทั้งหมด 234 ชั้นรองรับการใช้งานได้พร้อมกัน 7,000 คนแ
บ่งพื้นที่ออกเป็น 7 ส่วนโดยรวมเอาออฟฟิศสำนักงานที่อยู่อาศัยโรงแรมร้านค้าและภัตตาคารเข้าไว้ด้วยกันออกแบบโดยสถาปนิกชาวสเปนใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 2.5 หมื่นล้านดีนาร์คูเวตหรือประมาณ 2.73 ล้านบาทช่วยให้เกิดการจ้างงานประมาณ 430,000 ตำแหน่งโดยคาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 25 ปีและน่าจะแล้วเสร็จในปี 2040 ตึกเบิร์จมูบารักอัลคาบีนี้เป็นส่วนหนึ่งของซิลซิตี้โครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ที่กินพื้นที่รวม 250 ตารางกิโลเมตร 6. ประเทศทะเลทรายที่ไม่มีแหล่งน้ำจืดพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศคูเวตเต็มไปด้วยทะเลทรายและเฉลี่ยมีปริมาณฝนตกเพียง 110 มิลลิเมตรต่อปีสภาพภูมิประเทศร้อนแล้งตลอดทั้งปีทำให้ยากที่จะหาแหล่งน้ำจืดตามธรรมชาติมาใช้เพื่อการบริโภคคูเวตไม่มีทั้งแม่น้ำหรือทะเลสาบจึงต้องพึ่งพาน้ำจากทะเลเป็นหลักด้วยการนำมากลั่นผ่านกระบวนการกำจัดเกลือและสิ่งเจือปนอื่นๆออกจากน้ำทะเลคูเวตเป็นประเทศที่บุกเบิกการผลิตน้ำจืดจากทะเลด้วยวิธีนี้มาตั้งแต่เมื่อกว่า 70 ปีก่อนโดยมีโรงกลั่นน้ำทะเลเพื่อผลิตน้ำดื่มไว้ใช้ในประเทศซึ่งแม้จะเป็นวิธีที่ใช้พลังงานมากและต้นทุนสูงแต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการตอบสนองความต้องการของประชากรส่วนน้ำใช้ในภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมซึ่งไม่สามารถดื่มได้จะมาจากแหล่งน้ำใต้ดินที่มีอยู่อย่างจำกัดและจากน้ำเสียที่ใช้แล้วนำกลับมาผ่านการบำบัดเพื่อนำมาใช้อีกครั้ง 7. เหยี่ยวสัตว์สำคัญของคูเวตเหยี่ยวเป็นสัตว์ที่มีทั้งความสวยและสง่างามมีความยืดหยุ่นสูงปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายของทะเลทรายได้เป็นอย่างดีเหยี่ยวจึงเป็นตัวแทนแห่งค่านิยมทางสังคมที่ยังรากลึกในวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของคูเวตมาช้านานชาวคูเวตนิยมใช้เหยี่ยวเป็นสัญลักษณ์แทนตราของหน่วยงานต่างๆในอดีตหลายชั่วอายุคนการล่าสัตว์โดยเฉพาะเหยี่ยวถือเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างมากที่ชาวคูเวตต้องฝึกฝนและมักนำเหยี่ยวที่ล่าได้มาจัดแสดงแข่งขันประชันความงามกัน 8. แข่งอูฐเป็นมากกว่ากีฬายอดนิยมอูฐเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ผูกพันกับชีวิตประจำวันได้รับการยอมรับในวัฒนธรรมของชาวอาหรับรวมทั้งในคูเวตถึงความอดทนในการใช้ชีวิตท่ามกลางทะเลทรายและทำให้การแข่งอูฐนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เกมกีฬาแต่กลายมาเป็นประเพณีสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณมีการเฉลิมฉลองประจำปีรวมทั้งในงานสำคัญอย่างงานแต่งงานหรือพิธีการต่างๆก็มักมีการแข่งอูฐเพื่อความสนุกสนานและความสามัคคีในชุมชนตลอดจนมีการแข่งขันชิงแชมป์ประจำปีในระดับภูมิภาคและระดับประเทศชาวอับดุลเฮทุบคนไหนเคยเดินทางไปคูเวตหรือรู้จักคูเวตในแง่มุมอื่นใดเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ในความเห็นได้เลยนะครับ